โอ้โหดูคลิปแนว Car Evolution สิครับดูยอดวิวโอ้โห100,000 ครั้ง9.7หมื่นนะเป็นแสนคลิปบางคลิปก็1.8 ล้านครั้งโอ้โหคนดูเยอะจริงๆเลยคลิปแนวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่คนก็ดูเยอะมากเลยอย่างคลิปนี้ก็11 ล้านครั้ง โดยคลิปก็จะเป็นแนวที่รถนะครับเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆตามระยะเวลาตามรุ่นตามปีอย่างนี้นะครับแต่ที่สำคัญรถจะต้องเปลี่ยนรูปร่างขณะที่วิ่งไปด้วยผมเองก็เลยอยากจะทำคลิปแนวนี้บ้างแล้วผมก็นั่งคิดอยู่นานนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรจนในที่สุดก็สามารถทำได้นะครับเหมือนอย่างคลิป Evolution ยานพาหนะของแบทแมน ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปดูได้ในคลิปช็อตของผมนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวและต้องใช้สมาธิสักหน่อย ดังนั้นฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย ก่อนอื่นนะครับผมก็มีคำขอร้องที่จะเอาไปให้กับ ChatGPT สร้างพร้อมให้ และนี่ก็คือชุดคำขอร้องของผมนะครับไม่ต้องจดนะครับเพราะผมได้ใส่ไว้ในลิงก์ใน description ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็คือคำขอร้องฉันต้องการทำคลิป Car Evolution ของรถ Lamborghini เครื่อง V12 ดังนี้ตั้งแต่มิอุระไปจนถึง Revuelto นะครับโดยคลิปจะเป็นการที่รถวิ่งมาและเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆ การเปลี่ยนร่างคือการเปลี่ยนร่างแบบกลไกไม่หายไปไม่แบบงอกนะครับไม่ใช่แบบของเหลวมุมกล้องนะครับเป็นแบบ 3 quarter front fix angle ก็คือว่าล็อกนะครับมุมกล้องเลยแล้วก็ล็อกไปที่รถที่กำลังวิ่งโดยคาเมรานะครับจะเหมือนกับติดกับรถไปเลยนะครับความเร็วรถที่85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็การเจนวิดีโอประกอบด้วย2ส่วนคือรถวิ่งปกติในแบ็กกราวด์ตามยุคแล้วก็มีการเปลี่ยนร่างโดยการใช้เจนวิดีโอแบบ Start Frame และ End Frame โดยใช้เฟรมสุดท้ายของคลิปแรกเป็น Start Frame และภาพต่อไปซึ่งรถได้เปลี่ยนรุ่นแล้วเป็น End Frame แบ็กกราวด์คือการเริ่มวิ่งไปตามชนบทในอิตาลีวิวธรรมชาติและเปลี่ยนไปตามยุคสมัยจากนั้นก็ให้สร้างเจสันพร้อมผมก็จะ Copy ทั้งหมดนี้นะครับ Copy ไปแล้วไปไว้ที่ Chat GPT นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าอะไรตรงไหนยังไงก็ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมสอนก่อนนะครับเมื่อเข้า Chat GPT แล้วก็กด Paste เลยครับแล้วก็กดส่งไป Chat GPT ก็จะเขียน JSON script มาให้นะครับแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ Copy ครับ Copy เสร็จแล้วเราก็เอาไปวางไว้ในโน้ตของเรานะครับผมจะทำ Copy เอาไว้สำหรับ Backup อันนึงนะครับอีกอันนึงเป็นชุดสำหรับเจนวิดีโอนะครับมีข้อความเหมือนกันแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็เริ่มขั้นตอนที่1เลยครับโดยการเริ่มมองหาคำว่าซีนที่1นะครับนี่นะครับซีนที่1จากนั้นเราก็ Copy ส่วนของซีน ID ที่1ทั้งหมดนะครับตั้งแต่วงเล็บเปิดนะครับไปจนวงเล็บปิดนะก่อนที่จะเข้าซีนที่2 Copy ไปเลยครับจากนั้นนะครับก็ไปที่ Flow โดยผมจะใช้ Nano Banana ที่อยู่ใน Flow นะครับหรือเพื่อนๆจะเข้าทางช่องทางอื่นก็ได้เพื่อที่จะไปใช้ Nano Banana หรือว่าจะใช้ Wix ก็ได้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเข้าไปตั้งนะครับเป็น4รูปแล้วก็รูปเป็นแนวนอนนะครับเพราะผมจะทำเป็นคลิปแนวนอนอย่างนี้นะครับจะทำคลิปแนวตั้งก็ได้นะครับหรือแนวนอนก็ได้เสร็จแล้วเราก็ไปที่กล่องข้อความครับจากนั้นก็วางพร้อมลงไปแล้วกด generate เลยครับขั้นตอนนี้จะไปทำใน Wix จะไปทำในเครื่องมือในการเจนภาพแบบอื่นก็ได้นะครับนี่นะครับผมได้ภาพแล้วผมจะเขียนว่า zoom in more เพราะผมต้องการให้รถนะครับเห็นค่อนข้างเต็มกว่านี้นะที่สำคัญคือรถต้องเป็นรถที่กำลังวิ่งอยู่นะครับอย่างภาพนี้เมื่อเลือกรูปรถได้แล้วเราก็กดดาวน์โหลดไปครับจากนั้นนะครับผมจะให้รถเนี่ยวิ่งไปสักหน่อยในการนี้นะครับเพื่อประหยัดเครดิตของ Flow
นะครับซึ่งใช้ VO นะครับก็จะเสียเครดิตผมจะใช้ Meta AI ครับนี่นะครับคือ Meta AI ถ้าเพื่อนๆยังไม่สมัครก็ไปสมัครซะนะครับ Meta AI สามารถที่จะทำรถวิ่งได้นะครับแล้วก็ฟรีด้วยเมื่อเข้ามาแล้วก็กดสร้างและเลือกวิดีโอครับจากนั้นก็อัปโหลดรูปภาพลงไปซึ่งก็คือรถเมื่อสักครู่นะครับจากนั้นเราก็ไปที่พร้อมของเรานะครับแล้วก็เลือกซีนเลือกทั้งหมดนะครับจากข้างบนเลยนะครับซึ่งจะเป็นตัวคอนโทรลทั้งหมดนะครับลากมาจนครอบคลุมไปถึงทั้งหมดของซีน1นะครับนี่นะครับเราจะเข้าซีน1ตรงนี้นะครับซีน ID 01นะครับแล้วก็ลากลงไปจนกระทั่งปิดวงเล็บนะครับก่อนจะเข้าซีน2 Copy มาทั้งหมดครับจากนั้นก็เอาไปวางที่ Meta AI เสร็จแล้วก็กดสร้างภาพเคลื่อนไหวเลยครับกด refresh เป็นบางครั้งนะครับเราได้รถที่วิ่งแล้วนะครับเราจะย่อคลิปนี้ให้เหลือ3วินาทีนะครับเพราะว่า3วินาทีคือจุดที่เหมาะสมนะครับในการที่จะให้รถเริ่มแปลงร่างนะครับไปเป็นรถอื่นผมจะทำการตัดจากด้านท้ายคลิปขึ้นมานะครับให้เหลือ3วินาทีนี่3วินาทีแล้วจากนั้นก็ตัดครับจากนั้นนะครับเราก็จะใช้เฟรมสุดท้ายของคลิปนี้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของคลิปถัดไปถ้าเพื่อนๆใช้คอมก็สามารถใช้การ Copy เฟรมนะครับได้แต่ถ้าเกิดใช้ iPad หรือมือถือเหมือนผมนะครับผมแนะนำแอปนี้นะครับนั่นก็คือแอป Video to Picture นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับใน App Store ก็มีนะนี่นะครับ Video to Image Video to Image นะครับ Video to Image ก็คือแอปนี้นะครับวิดีโอเป็นรูปภาพนะครับก็ไปหาโหลดมาได้เลยนะครับเพราะเราจะสามารถใช้เซฟเฟรมสุดท้ายของวิดีโอไหนก็ได้นะครับแล้วก็เป็นแอปฟรีด้วยนะเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็เลือกวิดีโอนะครับที่เราเลือกไว้เมื่อกี้3วินาทีแล้วก็เลือกเวลาที่ระบุจากนั้นนะครับเราก็ทริมไปจนสุดนะครับนี่ก็จะเป็นเฟรมท้ายๆนะครับเขาก็จะขึ้นมาให้ว่าจะเอาเฟรมไหนเราเลือกเฟรมท้ายเลยครับทีนี้เราลองเลื่อนไปนะครับว่ามันถ้ามันเลื่อนไปไม่ได้แล้วเนี่ยแสดงว่ามันคือเฟรมสุดท้ายแล้วนะครับจากนั้นก็กดเซฟก่อนจะไปต่อนะครับผมอยากจะบอกว่าวิธีต่อไปนี้คือวิธีที่รักษาแบ็กกราวด์นะครับหรือภาพวิวทิวทัศน์ของถนนเนี่ยให้คงเดิมและต่อเนื่องกันไม่ขัดอารมณ์นะครับแต่รถเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อเข้าใจถึงแบบที่1แล้วนะครับเราก็ไปที่โฟลว์กันเลยกดที่โปรเจกต์ใหม่จากนั้นก็ตั้งค่าครับเหมือนเดิมครับ16:9ตอนนี้เรากำลังจะใช้นาโนบานาน่าอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะปรับนะครับรถนะครับให้เป็นรถรุ่นถัดไปซึ่งก็คือ Lamborghini Countach อันนี้คือมิอุระใช่ไหมครับรุ่นแรกแล้วก็ครอปไปครับผมก็จะวางไว้ในนาโนบานาน่าก่อนนะครับจากนั้นไปที่พร้อมของเราครับมองหาคำว่า Lamborghini Countach จากนั้นนะครับก๊อปไปที่ Nano Banana นะครับโดยผมจะบอกว่า replace this car with metallic color Lamborghini Countach นี่ครับ Lamborghini Countach นะครับเราก็เลือกเอานะครับว่าโมเดลไหนที่ถูกต้องนี่นะครับโมเดลนี้ถูกต้องซึ่งก็จะปรากฏภาพนะครับในถนนที่เราเลือกแล้วนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งที่รถวิ่งไปข้างหน้าแล้ว3วินาทีจากนั้นนะครับเราก็นำภาพของ Lamborghini Miura เฟรมที่1เลยเราจะนำไปใช้เป็น Start Frame นะครับแล้วก็ Lamborghini Countach จะเป็น End Frame นะครับจากนั้นนะครับก็ไปที่พร้อมของเราลบซีนที่1ออกไป
ตอนนี้ก็จะเหลือคอนโทรลด้านบนกับซีนที่2นะครับซึ่งเป็นมิอุระทูเคาทาสนี่จะเป็นพร้อมสำหรับการแปลงร่างของเรา Copy ตั้งแต่ซีน2ถึงคอนโทรลด้านบนกลับมาที่ Flow ครับคราวนี้เราจะใช้ VO 3นะครับซึ่งเป็น AI สำหรับเจนวิดีโอเลือกเปลี่ยนเฟรมเป็นวิดีโอครับแล้วก็เลือก Start นะครับเฟรมคือ Lamborghini Miura ตั้งแต่วินาทีที่1นะครับแล้วก็เป็น Countach นะครับซึ่งเราได้สร้าง Image ไปซึ่งเพื่อนๆจะใช้ AI ที่เจนวิดีโอที่มี Start Frame End Frame ในแบบอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่น Kling หรือว่าจะเป็นไฮลู่นะครับแล้วก็อีกอื่นอีกมากมายนะครับที่มีการ Start Frame End Frame นะครับแต่ของผมจะใช้VO นะครับนี่นะครับ Start Frame End Frame เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็ Paste Prompt ลงไปได้แล้วครับลองดูกันครับโอเคครับการทำแบบนี้นะครับการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวนะครับและการเปลี่ยนร่างนะครับระหว่างเฟรมจะไม่กระตุกนะครับเพราะว่าอันนี้มันแค่คลิปแรกถ้าเกิดมีคลิป2นะครับถ้าทำตามแบบนี้นะครับคลิป2กับคลิปแรกก็จะไม่กระตุกนะครับจากนั้นนะครับวิธีการก็เหมือนเดิมเราจะให้ Lamborghini Countach นะครับวิ่งไปข้างหน้านะครับสักเล็กน้อยนะครับวิธีการก็คือใช้ Meta AI นี่ก็คือ Meta AI นะครับเลือก Lamborghini Countach นะครับจากนั้นก็ไป Copy Prompt มานะครับโดยการลบ ID 02ออกไปนะครับจากนั้นนะครับก็จะเหลือ Scene ID 03กับ Control ด้านบนทำเหมือนเดิมครับก๊อปจาก Scene 03ไปจนถึง Control ด้านบนทั้งหมดจากนั้นก็ใส่พร้อมไปที่ Meta AI เลยครับได้แล้วครับ Lamborghini Countach กำลังวิ่งไปนะครับเราก็จะใช้อันนี้นะครับเป็นสำหรับฉากที่รถวิ่งออกมาไกลนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับก็คือตัดวินาทีหลังๆออกนะครับให้เหลือ3วินาทีแรกจากนั้นก็ใช้เฟรมสุดท้ายนะครับของคลิปนี้เพื่อเป็นถนนสำหรับรถรุ่นต่อไปนะครับในพร้อมของเราก็ไปก๊อปคำว่า Lamborghini Diablo มานะครับกลับไปที่ Flow ครับแล้วก็เลือก Nano Bananaเมื่ออัปโหลดรูปเสร็จก็เขียนว่า replace this car with Lamborghini Diablo นะครับผมใส่คำว่า red ลงไปด้วยนะเราสามารถกำหนดสีในขั้นตอนนี้ได้เลย red Lamborghini Diablo นะครับใส่ปีไปด้วย1990และนี่ก็คือรูปที่ได้นะครับก็คือเป็น Lamborghini Diablo ซึ่งวิ่งไปนะครับไกลขึ้นไปอีกนะครับซึ่งพอเรามาทำเป็นวิดีโอเป็น end frame ของวิดีโอนะครับที่2เนี่ยมันจะทำให้ไม่กระตุกนะครับเมื่อเราดูคลิป1กับคลิป2ต่อกันและเพื่อไม่ให้มีการกระตุกเลยนะครับเราจะต้องไปที่คลิปแรกนะครับซึ่งเราเจนเสร็จจาก VO นะครับจะมีความยาว8วินาทีเราจะต้องเลือกเฟรมสุดท้ายจากตรงนี้นะครับจากนั้นก็กลับไปที่พร้อมของเราลบซีนอื่นๆก่อนซีน04นะครับออกให้หมดจากนั้นก็ก๊อปซีน04และคอนโทรลด้านบนกลับไปที่ Flow ครับ Start Frame ก็คือ Countach End Frame คือ Diablo Paste พร้อมลงไปนะครับและนี่ครับคือการเปลี่ยนร่างจาก Countach เป็น Diablo เอาละครับวิธีการต่อจากนี้นะครับคลิปต่อไปก็เหมือนกันนะครับเราก็ใช้กระบวนการโปรเซสเดียวกันแบบนี้ทีนี้นะครับถ้าเราไม่อยากเอาถนนชนบทแล้วก็คือแนวทางที่2เราจะเปลี่ยนซีนได้ด้วยนะครับเราก็ไปที่
นี่นะครับที่จะเขียนว่า Lamborghini Drive นะครับ Aventador Drive หรือว่ารุ่นอื่นๆที่เขียนว่า Drive ซีนที่มีการเขียนว่า Drive นะครับแล้วเราก็ Copy ซีนนั้นแล้วก็ Control ด้านบนไปนะครับจากนั้นก็ไปที่ Flow ครับเลือก Nano Banana แล้วก็เลือกรูปภาพของเรานะครับอาจจะเป็นนี่นะครับรูปสุดท้ายอย่างเช่นตัวนี้จะเป็น Aventador หรือเปล่าตัวนี้นะครับซึ่งเป็น reference ไปนะครับก็ไม่ได้อะไรนะครับแต่เดี๋ยวเราจะใช้พร้อมเนี่ยเปลี่ยนนะครับทั้งตัวรถทั้งตัวซีนนะครับเพจพร้อมลงไปครับนี่นะครับคือรถที่ได้นะครับเป็น Lamborghini Revuelto นะจากนั้นแล้วครับเราก็จะเอารูปนี้เป็น end frame นะครับเศษก็เหมือนเดิมนะครับเราก็เอาเฟรมสุดท้ายของคลิปก่อนหน้านั้นมาเป็น start frame แล้วก็เอา target นะครับที่เป็นรถที่เราต้องการจะเปลี่ยนร่างก็เป็นเฟรมสุดท้ายไปนะครับและนี่ก็คือผลลัพธ์นะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปเต็มที่ตัดต่อแล้วก็ไปดูที่คลิปช็อตได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะปั้นช่อง L Car Evolution นะครับและถ้าหากชอบคลิปแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Legend Whisker หาเทคนิคดีๆแบบนี้มานำเสนออีกในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ